สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันค่ะเค้กไข่ไต้หวันไม่ใส่สารเสริมเนื้อเค้กนุ่มละมุนหอมเนยไม่คาวไข่วันนี้มาพร้อมกับสูตรซอสมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมของเค้กไข่กันก่อนค่ะส่วนผสมของเค้กไข่มีดังนี้ค่ะมีแป้งเค้กเนยสดจืดนมไข่ไก่5ฟองเกลือกลิ่นวานิลาและน้ำตาลทรายค่ะวันนี้จะใช้เป็นพิมพ์2ปอนด์นะคะหรือพิมพ์ขนาด7นิ้วค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะให้เรานำเนยสดค่ะแล้วก็นมสดนะคะมาใส่รวมกันแล้วก็นำไปละลายในไมโครเวฟค่ะเมื่อนำเนยละลายออกมาแล้วนะคะก็ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็พักไว้ค่ะจากนั้นให้เราไปทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน5ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวไข่ค่ะต่อไปเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงค่ะใส่เกลือและกลิ่นวานิลาลงไปในไข่แดงจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้เรานำเนยที่เราละลายไว้ค่ะมาใส่เนยที่เราใส่นี้นะคะจะต้องยังมีความอุ่นอยู่นะคะไม่ร้อนเกินไปนะคะแต่ว่ายังมีความอุ่นอยู่ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะลงในส่วนผสมของไข่แดงและเนยที่เราทำไว้ค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นค่ะก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ค่ะต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะนำไข่ขาวนะคะเทใส่โถค่ะหรือชามที่เราจะใช้ตีนะคะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วปานกลางค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะแจ็คจะทยอยใส่น้ำตาลโดยแบ่งใส่เป็น3ครั้งนะคะวันนี้แจ็คจะไม่ใส่ทั้งน้ำมะนาวและครีมออฟทาท่านะคะได้ผลยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะไข่ขาวที่ใช้นะคะจะต้องเป็นไข่ขาวที่เป็นไข่สดใหม่นะคะจะได้ตีขึ้นง่ายค่ะตีไข่ขาวจนมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนนะคะแล้วก็ตั้งยอดปานกลางไม่อ่อนเกินไปและไม่แข็งเกินไปค่ะสังเกตได้จากปลายยอดหัวตีนะคะถ้าได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปค่ะให้เราตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะไปคนผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะใช้ไม้พายก็ได้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนค่ะจากนั้นค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เรานำส่วนผสมนี้เทกลับไปในชามไข่ขาวนะคะแล้วก็คนส่วนผสมทั้ง2อย่างนี้ให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะใครสะดวกใช้เป็นไม้พายก็ใช้ไม้พายนะคะใครสะดวกใช้เป็นตะกร้อมือก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะเราก็นำไปใส่พิมพ์ค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์2ปอนด์นะคะหรือขนาด7นิ้วค่ะหุ้มด้วยฟอยล์นะคะเพื่อป้องกันน้ำซึมเข้าพิมพ์เค้กค่ะจากนั้นก็วางกระดาษรองอบที่ก้นพิมพ์เค้กนะคะแล้วก็ด้านข้างด้วยค่ะเสร็จแล้วก็เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดได้เลยนะคะแล้วก็เคาะเบาๆค่ะเพื่อไล่อากาศวันนี้เราจะอบแบบรองน้ำนะคะให้นำน้ำร้อนนะคะเทใส่ลงในถาดได้เลยค่ะเทใส่ให้สูงประมาณ1เซนของพิมพ์เค้กนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะวันนี้จะใช้เป็นไฟ150องศานะคะเป็นไฟบนล่างค่ะใส่พิมพ์เค้กเข้าไปในชั้นกลางของเตานะคะใช้เวลา 60-65 นาทีค่ะพอเค้กสุกแล้วเราก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะนำพิมพ์เค้กออกจากถาดนะคะแล้วก็นำฟอยล์ออกค่ะจากนั้นเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะให้นำออกจากพิมพ์ตอนที่เค้กยังร้อนอยู่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้ใช้พิมพ์แบบถอดก้นนะคะก็ใช้กระดาษรองอบค่ะแปะด้านบนแล้วก็คว่ำได้เลยนะคะก้นเค้กเนียนนะคะแล้วก็ไม่แฉะด้วยค่ะตัวเค้กก็มีความนุ่มๆเด้งๆนะคะรอยย่นด้านข้างคือเกิดจากกระดาษค่ะถ้าเพื่อนๆทำก็อย่าลืมวางกระดาษให้ดีด้วยนะคะไม่งั้นก็จะเป็นรอยแบบของแจ็คค่ะ
ต่อไปนะคะเราลองมาชิมเนื้อเค้กกันดูค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็หอมเนยค่ะไม่คาวไข่เลยค่ะรสชาติก็หวานไม่มากนะคะกำลังดีค่ะความอร่อยของเค้กไข่ในวันนี้นะคะยังไม่จบเท่านี้ค่ะเราจะไปเพิ่มความอร่อยด้วยการราดด้วยซอสมะพร้าวอ่อนค่ะเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะก็จะมีน้ำกะทินะคะน้ำมะพร้าวน้ำตาลทรายแป้งกวนไส้เนื้อมะพร้าวค่ะแล้วก็เนยสดจืดค่ะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มจากการนำน้ำกะทินะคะใส่ลงไปในภาชนะค่ะตามด้วยน้ำมะพร้าวค่ะน้ำตาลทรายเกลือเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนที่จะใส่แป้งกวนไส้นะคะก็ให้เราลองชิมรสชาติก่อนค่ะถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะเราก็ใส่แป้งกวนไส้ได้เลยค่ะแล้วก็คนส่วนผสมจนแป้งกวนไส้ละลายนะคะแล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะจะใช้เป็นไฟปานกลางนะคะค่อนไปทางอ่อนค่ะคนส่วนผสมไปจนส่วนผสมเริ่มจะข้นนะคะก็ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวลงไปได้เลยค่ะจากนั้นก็คนต่อค่ะให้ส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเล็กน้อยนะคะพอส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเล็กน้อยแล้วนะคะก็ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะแล้วก็นำเนยไปใส่นะคะแล้วก็คนต่อค่ะจนกว่าเนยจะละลายค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนำไปราดบนเค้กค่ะพอซอสมะพร้าวเย็นแล้วก็นำไปราดบนเค้กได้เลยค่ะเค้กไม่ยุบนะคะระหว่างที่จะไปทำซอสเนี่ยเค้กก็ไม่มีการยุบตัวแต่อย่างใดเลยค่ะรสชาติซอสมะพร้าวที่ได้ในวันนี้นะคะจะมีรสชาติหวานน้อยค่ะแล้วก็หอมมะพร้าวมากๆค่ะทานคู่กับเค้กไข่นุ่มๆเด้งๆแบบนี้เข้ากันได้อย่างดีเลยค่ะเมนูนี้ถือเป็นเมนูโปรดของแจ็คอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ